Facebook Business Suite 101สอนการกำหนดเวลาโพสต์บนสมาร์ทโฟนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับตั้งเวลาโพสต์นั่นเองนะครับบนโปรแกรม Facebook Business Suite ตัวใหม่นะครับโอเคเพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้จะมีเพลย์ลิสต์นะฮะสอนวิดีโอนะครับมากมายหลายซีรีส์ครับ400 ตอนบวกนะจ๊ะมาก็ทำการเปิดโปรแกรมนะครับแล้วก็ค้างสู่หน้าจอหลักแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคส่วนวิธีการโพสนะครับให้สังเกตที่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับสุดเลยนะจะมีนะครับอันแรกนะครับคือปุ่มหน้าจอนะครับไว้กดเพื่อกลับสู่หน้าจอหลักนะฮะประมาณนี้นะครับปุ่มที่2นะครับกดเข้ามานะครับจะเป็นหน้าฟีดนั่นเองนะครับเวลาเราโพสอะไรนะก็จะเป็นหน้าฟีดนะฮะให้เราสังเกตด้านซ้ายบนสุดนะครับจะมีปุ่มนะครับคำว่าเผยแพร่แล้วนะครับกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะมีป๊อปอัพนะครับขึ้นด้านล่างจอนะครับจะมีคำว่านะครับดูโพสที่นะฮะสังเกตนะครับล่างจอสุดนะครับจะมีคำว่ากำหนดเวลาไว้นะครับเป็นรูปนาฬิกานะกดเข้าไปเลยนะไม่ต้องคิดเยอะนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เรานะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าตรงกลางจอจะมีคำว่ากำหนดเวลาโพสนั่นเองปุ่มสีน้ำเงินนะครับกดเข้าไปเลยนะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เราพิมพ์อะไรก็ตามสะดวกที่เราจะใช้งานนั่นเองนะเทสนะฮะเทสก็ไปนะเมื่อพิมพ์แล้วนะครับให้เรากดซ้ายบนสุดนะครับนะกดแบ็กกลับไปเลยนะครับข้อความที่เราพิมพ์นะครับก็จะมาขึ้นตรงกลางนะครับด้านบนจอนั่นเองนะเราสามารถใส่รูปภาพไปได้ด้วยนะฮะรูปภาพไปนะครับแล้วกดเรียบร้อยนะครับที่อยู่ขวามือนะครับเทสเข้าไปนะครับโอเคใส่ข้อความแล้วใส่รูปแล้วนะครับมาก็ทำการกดที่ขวามือบนสุดนะครับคำว่าถัดไปนะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะสู่หน้าต่างแบบนี้นะฮะให้เราสังเกตด้านบนจะมีคำว่าตัวเลือกการเผยแพร่นะครับเป็นตัวสีดำนะกดเข้าไปเลยนะก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับตัวเลือกการเผยแพร่นะให้เราสังเกตตรงกลางนะครับจะมีคำว่ากำหนดเวลาในภายหลังนั่นเองกดเข้าไปเลยนะฮะเราสามารถกำหนดเวลาได้นะครับนะกำหนดไปนะครับกำหนดไปนะครับเลือกเวลาไปนะครับเลือกวันที่อะไรประมาณนี้แล้วกดตกลงไปนะครับเราสามารถเลือกเวลาก็ได้นะเนี่ยเลือกไปนะครับนะแล้วก็กดตกลงไปเช่นกันนะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับถูกใจแล้วให้เราสังเกตตรงกลางจอนะครับจะมีคำว่ากำหนดวันที่เป็นปุ่มสีน้ำเงินด้านขวาล่างนะกดเข้าไปเลยโอเคนะครับเมื่อเราตั้งวันที่แล้วก็เวลาแล้วนะครับสังเกตด้านบนนะครับจะมีบอกว่าเราจะโพสต์เวลาไหนวันไหนนะครับประมาณนี้นะจากนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะครับปุ่มขวาบนสุดคือกำหนดเวลานะกดไปเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอกดแล้วนะครับก็จะเข้าสู่นะครับหน้าต่างของการกำหนดเวลานะครับนะครับไปดูดิเผยแพร่แล้วนะครับนี่เผยแพร่แล้วนะไปดูที่กำหนดเวลาสิเป็นยังไงนะครับกดรีเฟรชครับคือเอานิ้วนะครับลากลงมานะครับโพสต์ที่เรากำหนดไว้นะครับก็จะขึ้นมานั่นเองโอเคถ้าเราไม่ถูกใจนะครับให้เรากดที่จุด3จุดที่อยู่ตรงข้างหลังโพสต์นะกดเข้ามาสังเกตไหมครับด้านล่างจอนะจะมีป๊อปอัพขึ้นมานะครับจะมีถังขยะนะครับเราสามารถกดลบได้นะก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมาตรงกลางอีกทีหนึ่งครับเราสามารถกดยืนยันนะครับว่า
เราจะลบนั่นเองกดปุ่มสีน้ำเงินไปเลยนะครับลบโอเคนะครับเรียบร้อยครับโพสต์ที่เราสร้างไว้ก็จะหายไปนะจ๊ะโอเคนะครับก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ